สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับพี่ๆทุกน้องๆทุกคนนะครับผมมาพบกันในช่องไก่ต่อลพบุรีนะครับก็แหกพรรษานะครับลองพาตัวเก่ามาเช็คใหม่ดูนะครับผมว่าทำไมเงียบจัง ก็มีเสียงตอบรับนะครับก็มีเสียงไก่ป่าขันอยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าอยู่ไกลมากนะครับก็ยังไม่ถึงเวลานะครับก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับก็ทีเด็ดนะครับเดี๋ยวจะมีลูกนะครับลูกของเจ้าเพชรศิลานะครับแล้วก็ลูกของเจ้าจิ๋วนะครับจิ๋วศิลาก็ผลงานจะเป็นยังไงก็รอเริ่มฤดูกาลใหม่นะครับก็จะได้เจอกันนะครับผมก็ว่าคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับผมก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็โอเคครับไว้ดูผลงานของลูกของเจ้าเพชรศิลากับลูกของเจ้าจิ๋วนะครับโอเคครับสวัสดีครับ